รดฟิวเจอร์เหรียญคริปโตเคอเรนซีในแอป BitGet Exchange สำหรับมือใหม่ทำยังไงไปดูกันเลยครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network ช่องที่จะสอนและแบ่งปันความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเทรดและการลงทุนสำหรับมือใหม่สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับในแอปพลิเคชัน BitGet Exchange นะครับด้วยรูปแบบฟิวเจอร์นั่นเองว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับสำหรับมือใหม่ที่แบบไม่มีความรู้พื้นฐานอะไรเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าตลาดฟิวเจอร์คืออะไรนะครับสำหรับคำว่าตลาดฟิวเจอร์นะครับจะเป็นตลาดที่เราสามารถทำกำไรได้2ทางนะครับก็คือทั้งขึ้นแล้วก็ลงเลยนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำคลิปในการเทรดสปอตไปนะครับรูปแบบการเทรดสปอตเนี่ยเราจะสามารถทำกำไรได้เพียงขาเดียวก็คือซื้อถูกแล้วก็ขายแพงถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยฟิวเจอร์นะครับเราสามารถทำกำไรได้ทั้ง2ทางนะครับไม่ว่าเหรียญ นั้นจะขึ้นหรือลงก็ตามนะครับอันนี้คือพื้นฐานเลยนะครับฟิวเจอร์สามารถทำกำไรได้2ทิศทางแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีบัญชี BitGet นะครับเพื่อนๆสามารถสมัครได้ที่ QR Code ที่อยู่บนหน้าจอเพื่อนๆตอนนี้นะครับหรือจะสมัครผ่านลิงก์ใน Description ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เช่นกันครับเพื่อนๆก็จะได้รับสิทธิพิเศษนะครับเป็นส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดทั้งสปอตและฟิวเจอร์นะครับสูงถึง 20% กันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยหลังจากที่เข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชัน BitGet นะครับมันจะมีเมนูด้านล่างนะครับทั้งหมด5อันเนาะจะมี Home Market Trade แล้วก็ Future นะครับแล้วก็ Asset ให้เพื่อนๆนะครับมาที่เมนูคำว่า Future ตรงนี้ได้เลยกดคลิกเข้ามานะครับมาที่ Future เสร็จปั๊บนะครับด้านบนตรงนี้นะครับที่เป็นเหรียญ BTC USDT นะครับเราก็สามารถเลือกเหรียญตรงนี้ได้นะครับว่าเราจะเทรดเหรียญไหนนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็เป็น BTC USDT นะครับถ้าเราอยากเทรดเหรียญอื่นนะครับก็กดคลิกเข้าไปนะครับแล้วเราก็มาเลือกเหรียญตรงนี้ได้นะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าสนใจในการเทรดเหรียญไหนมันก็จะมีประเภทเหรียญด้วยนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเหรียญทั้งหมดใน BitGet ที่มีทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าเป็น New นะครับก็หมายถึงว่าเหรียญใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน Exchange BitGet นะครับได้ไม่นานนี้นะครับเป็นเหรียญใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามานั่นเองนะครับเขาก็จะมีให้มาประมาณนี้นะครับถ้าเป็น AI นะครับก็เป็นเหรียญประเภทพวก AI นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่1เหรียญนะครับแล้วก็ Arbitrum นะครับก็เป็นเหรียญในเชนของ Arbitrum นะครับก็มีประมาณนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเทรดประเภทเหรียญแบบไหนนะครับผมส่วนผมก็จะไปที่แล้วกันนะครับแล้วก็มาที่ BTC USDT แล้วกันนะครับสมมุติว่าผมจะเทรดเหรียญ BTC นะครับหรือว่า Bitcoin ทีนี้นะครับเราก็มาดูหน้าเมนูต่างๆตรงนี้นะครับว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรยังไงบ้างโอเคทีนี้นะครับเราก็มาดูที่ตรงนี้ครับคำว่า cross นะครับคำว่า cross คืออะไรนะครับให้เพื่อนๆสังเกตที่ตรงนี้นะครับ available นะครับตรงนี้ก็คือจำนวนเงินทั้งหมดนะครับที่ผมมีในบัญชีของฟิวเจอร์นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนลงมาให้ดูตัวอย่างนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับก็ได้เริ่มทำการเทรดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับออเดอร์ให้ฟังนะครับว่ามันคืออะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างออเดอร์นี้นะครับที่ผมทำการเปิดโพซิชันไปนะครับก็เป็นเหรียญซุย USDT นะครับผมทีนี้เนี่ยเรามาดูรายละเอียดของออเดอร์นี้กันครับออเดอร์นี้นะครับก็คือเหรียญของซุย USDT ถูกต้องไหมครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับที่มันเขียนว่าลองก็คือผมเนี่ยได้ทำการทายผลนะครับว่าเหรียญซุยเนี่ยมันจะขึ้นโดยราคาที่ผมทายว่ามันจะขึ้นเนี่ยในราคาที่ผมเข้าณตอนนั้นนะครับก็คือราคาตรงนี้ entry price นะครับก็คือผมเข้าไปที่ราคา 3.8226 นะครับแต่ปัจจุบันนะครับราคาปัจจุบันของเหรียญซุยนะครับอยู่ที่ 3.6314 นั่นหมายความว่าผมเนี่ยได้ซื้อเหรียญซุยและผมได้ทายว่ามันเนี่ยจะขึ้นแต่ทีเนี้ยมันผิดทางนะครับพอมันผิดทางนะครับ position ที่ผมเปิดเนี่ยมันก็ติดลบแบบนี้นะครับอย่างตอนเนี้ยติดลบอยู่ที่16 USDT โดยประมาณทีนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดมากกว่านั้นนะครับก็คือมาตรงนี้นะครับมันมีคำว่าลองแล้วก็มีคำว่า 75x ด้วยคืออะไร 75x นะครับเป็นเรื่องของ leverage นะครับ leverage ก็คือตัวคูณนะครับคูณกับอะไรก็คือคูณกับจำนวน margin หรือว่าจำนวนต้นทุนที่เราใช้จริงๆนะครับมาดูในตัวอย่างนะครับ margin ก็คือตรงนี้คือเงินต้นทุนเดิมพันหรือว่าเรียกเป็นประมาณว่าเป็นชิปก็ได้นะครับจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะชิปที่ผมทำการเดิมพันไปนะครับอยู่ที่ 4.6432 นี่คือต้นทุนจริงๆนะครับที่ผมทำการเปิดออเดอร์นี้แต่ทีนี้เนี่ยผมได้ทำการคูณ75เข้าไปนะครับนั่นหมายความว่าจำนวน 4.6432 นะครับคูณ75เข้าไปจะเท่ากับ 348.24 USDT นะครับซึ่งไอ้ position จริงๆที่ผมเปิดณออเดอร์นี้เนี่ยหรือว่า position นี้เนี่ยมันคือจำนวนทั้งหมด 348.24 USDT แต่ผมใช้ต้นทุนจริงๆนะครับแค่ 4.6432 USDT
position จริงๆนะครับที่เปิดก็คือจำนวนเท่านี้แต่อย่างตรงเนี้ยมันขึ้นเป็นเหรียญซุยนะครับเดี๋ยวผมจะกดเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น USDT ให้ดูเปลี่ยนเป็น USDT กด confirm เสร็จปั๊บนะครับโอเคอย่างพอผมเปลี่ยนนะครับมาเป็น USDT เนี่ยตอนนี้เนี่ยเห็นไหมจำนวน position นะครับมันจะมีการขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า position ตรงนี้นะครับเวลาที่ผมเปิดออเดอร์ไปแล้วเนี่ยมันจะไปยึดกับเหรียญที่ผมทำการเปิด position นั่นก็คือเหรียญซุยและตอนนี้นะครับปัจจุบันเหรียญซุยเนี่ยมันราคาร่วงลงมาทำให้ position นะครับมันก็มีการลดลงนะครับจริงๆแล้วเนี่ย position ที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยอยู่ที่ 348.24 USDT นั่นเองนะครับเห็นไหมมันจะมีขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาเนาะถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนี้ผมเปลี่ยนไปเป็นเหรียญซุยนะครับ position ที่เปิดจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ 91.1 ซุยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับในเรื่องของการเปิด leverage นะครับว่าต้นทุนจริงๆเราใช้เท่านี้นะครับแล้วก็ position จริงๆนะครับมันอยู่ที่เท่านี้นั่นเองนะครับบางคนอาจจะถนัดเปิดเป็น USDT นะครับจะได้เห็นง่ายๆแบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นลงแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะครับโอเคทีนี้ต่อมานะครับเห็นตรงนี้ไหมครับคำว่า cross นะครับคำว่า cross เนี่ยหมายถึงว่าเวลาที่ออเดอร์ของเรานะครับมันติดลบนะครับมันจะไปดึงเงินในฟิวเจอร์ของเรานะครับที่มีทั้งหมดเนี่ยมาเพื่อให้ออเดอร์นั้นนะครับสามารถลากได้มากขึ้นจริงๆไอ้ตรงนี้นะครับ cross เนี่ยมันสามารถเลือกได้2แบบนะครับก็คือเดี๋ยวผมเลื่อนมาให้ดูข้างบนนี่มันจะมีคำว่า cross นะครับกับ isolate นะครับคำว่า cross กับ isolate ต่างกันยังไงผมอธิบาย isolate ก่อนละกันนะครับมันจะง่ายกว่านะครับ isolate ก็หมายถึงว่าอย่างณปัจจุบันนะครับผมใช้ margin อยู่ที่ 4.6432 นะครับ isolate เนี่ยก็หมายถึงว่าเวลาที่ผมเปิดออเดอร์นี้ไปแล้วนะครับและถ้าเกิดมันติดลบนะครับถ้ามันติดลบมาแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันติดลบมาถึงจำนวน margin นะครับก็คือถ้ามันติดลบมาอยู่ที่ 4.6432 ออเดอร์นี้จะ liquidate ทันทีนะครับก็คือจะปิดออเดอร์ให้อัตโนมัตินั่นเป็นรูปแบบของ isolate แต่ถ้าเป็นรูปแบบของ cross นะครับมันจะสามารถลบลงมาได้มากกว่า margin ที่เราเปิดไว้ก็คือเหมือนกับทำให้ออเดอร์นั้นนะครับลากได้มากกว่า isolate นั่นเองอย่างเช่นตัวอย่างนะครับ available ของผมนะครับใน future เนี่ยก็คือยอดเงินของผมใน future ทั้งหมดนะครับมีจำนวนอยู่เท่านี้นั่นหมายความว่าออเดอร์นี้นะครับมันจะสามารถลากได้จนกว่าเงินจำนวนตรงนี้ของผมจะหมดนั่นเองหมดทั้งบัญชีของฟิวเจอร์อันนี้คือความแตกต่างระหว่าง cross กับ isolate นะครับส่วนตรงนี้นะครับ liquidate price นะครับ 2.7222 ประมาณนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ออเดอร์นะครับจะปิดให้โดยอัตโนมัติถ้าราคาณปัจจุบันของเหรียญซุยเนี่ยมันมาอยู่ที่ราคานี้นั่นหมายความว่าณปัจจุบันนะครับราคาเนี่ยตรงนี้คำว่า market price นะครับก็คือราคาปัจจุบันของเหรียญซุยเมื่อใดก็ตามนะครับที่ราคาตรงนี้มันมาถึงราคาตรงนี้ออเดอร์นี้จะปิดทันทีนะครับอันนี้เป็นความหมายของการเทรดฟิวเจอร์ในรูปแบบนี้นะครับทีนี้นะครับมาที่ตรงนี้ครับ TP/SL นะครับเป็นการตั้ง Take Profit กับ Stop Loss ได้เราสามารถมาตั้งหรือว่ามา Modify Order ของเราตรงนี้ได้นะครับก็กดเข้าไปนะครับเราสามารถมาตั้งได้นะครับว่าเราจะตั้ง Take Profit ไปที่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นนี่ฮะ TP สมมุติว่าผมจะตั้งไปที่10 USDT ความหมายของมันก็คือถ้าซุยนะครับขึ้นไปที่10 USDT นะครับผมจะได้กำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ12,120.15% โดยผมจะได้กำไรทั้งหมดนะครับเป็น USDT อยู่ที่ 562.7611 USDT นั่นเองประมาณนี้นะครับส่วน Stop Loss นะครับเราก็ตั้งได้นะครับว่าเราจะตั้งขาดทุนไว้ที่เท่าไหร่สมมุติว่าผมตั้งไปที่เรามาดูราคาปัจจุบันเนาะราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3.6776 สมมุติผมตั้งไปที่ 3.0 แล้วกัน 3.0 โอเคถ้าราคาเหรียญซุยนะครับลงมาที่3เหรียญนะครับผมจะขาดทุนอยู่ที่ประมาณ 1,613.96% และจะขาดทุนนะครับหรือว่าติดลบเนี่ยอยู่ที่ 74.9389 USDT นั่นเองแล้วเราก็กดคอนเฟิร์มไปได้เลยครับอันนี้ก็เป็นการตั้ง Take Profit กับ Stop Loss นะครับแต่อันนี้ผมยังจะไม่ตั้งนะอันนี้มาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแล้วถ้าเกิดเราอยากจะปิดออเดอร์นะครับเราก็สามารถกดปิดออเดอร์คำว่า close ตรงนี้ได้เลยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการเทรดของฟิวเจอร์นะครับผมอย่างออเดอร์นี้นะครับที่ผมได้กำไรเวลาคิดคำนวณนะครับเวลาดูก็เหมือนกันเลยครับเหมือนกันหมดเลย Margin ก็คือจำนวนต้นทุนที่เราใช้จริงๆคูณกับ75ก็คือคูณ Leverage นะครับเรามาลองดูกันนะ 1.5107 คูณ75เท่ากับต้นทุนจริงๆของผมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 113.3025 แต่เมื่อณปัจจุบันนะครับเหรียญฟิลที่ผมทำการเปิด position ลองไปเนี่ยราคาเหรียญมันขึ้นมันเลยทำให้ position ของผมนะครับมากกว่าจำนวน margin คูณ leverage ที่แท้จริงนึกออกไหม
อย่างอันเนี้ยนะครับติดลบมันก็ทำให้ position ของผมเนี่ยต่ำกว่าที่คิดออกมานะครับส่วนอันนี้เหมือนกันเวลาที่เหรียญมันขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ margin คูณกับ leverage นะครับจึงทำให้ position ของผมเนี่ยมันสูงกว่าที่มันคำนวณจริงๆนะครับประมาณนี้เลยทีนี้เวลาที่เราจะทำการเปิดออเดอร์นะครับเราก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยครับอันดับแรกเราก็ต้องเลือกก่อนนะว่าเราจะใช้รูปแบบ cross หรือ isolate นะครับอย่างของผมเวลาเทรดก็จะใช้เป็น cross ไปเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ leverage เนี่ยเวลาที่เราเป็นมือใหม่นะครับผมก็ไม่อยากจะแนะนำให้แบบว่าใส่เยอะเกินไปแต่อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมเพราะว่า leverage เนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะทำให้เราล้างพอร์ตได้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดผมเปิด leverage ที่สูงเนี่ยผมก็จะใช้ margin ต่ำๆนะครับผมอย่างเช่นจริงๆแล้วเนี่ยเหรียญ BTC นะครับหรือว่า Bitcoin เนี่ยมันสามารถใช้ leverage ได้สูงถึง 125x นะครับหมายถึงว่าผมลง1เหรียญแต่ผมสามารถเปิดออเดอร์ได้ถึง125เหรียญอย่างเงี้ยครับสมมุติผมกดอย่างเงี้ยเสร็จปั๊บนะครับแล้วผมกด confirm แล้วเราจะมาเปิด position กันนะครับทีนี้ position มันก็จะมี2รูปแบบเหมือนกันนะครับก็มีแบบ limit แล้วก็แบบ market นะครับซึ่งแบบ limit ก็คือเราตั้งราคาไว้ล่วงหน้านะครับว่าเราจะ buy เมื่อไหร่หรือ sell เมื่อไหร่นะครับส่วน market ก็คือ buy ทันที sell ทันทีในเวลานั้นเลยนะครับยกตัวอย่างสมมุติว่าผมจะกดไปที่ market แล้วกันนะครับผมจะทำการเทรดแบบ market นะครับก็คือผมใส่แค่จำนวนเงินอย่างเดียวนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเป็น BTC หรือจะใส่เป็น USDT ก็ได้นะครับผมจะใส่เป็น USDT แล้วกันนะครับจะได้คิดง่ายๆสมมุติว่าใส่10 USDT จะเปิดออเดอร์นี้นะครับด้วย market นะครับจำนวนเงิน margin ของผมที่ใช้ก็คือ10 USDTและผมใช้ leverage คูณ 125x นะครับถ้าผมเปิด long position ก็คือผมทายว่าเหรียญมันจะขึ้น liquidate ที่เกิดขึ้นนะครับมันจะอยู่ที่ 11,500 USDT โดยประมาณนะก็คือจำนวนตรงนี้นั่นหมายความว่าถ้าผมเปิด Open Long ตรงนี้ปั๊บเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ราคา Bitcoin นะครับล่วงมาถึงราคาตรงนี้ออเดอร์ของผมจะปิดให้โดยอัตโนมัติทันทีก็คือล้างพอร์ตนั่นเองรวมถึงถ้าผมนะครับ Open Short ก็คือผมทายว่าเหรียญ Bitcoin เนี่ยมันจะลงนะครับด้วยจำนวนเงินเท่านี้ Margin เท่านี้นะครับกับ Leverage เท่านี้เมื่อใดก็ตามนะครับที่ผมเปิดออเดอร์นี้ไปและราคาปัจจุบันนะครับมันไปถึงที่ 116,700 USDT โดยประมาณออเดอร์นี้ก็จะปิดให้โดยอัตโนมัติแบบนี้เลยครับสำหรับการเทรดฟิวเจอร์นะครับอาจจะซับซ้อนหน่อยนะครับถ้าเกิดใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังงงๆอยู่ก็สามารถเข้ามาในกลุ่มของ Investor Network ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ในการเข้ากลุ่ม LINE นะครับใน description ไว้ให้นะครับสำหรับคนที่ยังงงๆอยู่นะครับแล้วอยากเข้ามาสอบถามมาพูดคุยนะครับสามารถแอดไลน์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือจะสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเปิดออเดอร์ปิดออเดอร์ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดออเดอร์ให้ดูแล้วกันนะครับอีกอย่างหนึ่งเรานะครับสามารถเลื่อนตรงนี้นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับเผื่อบางคนนะครับจะถนัดในการใช้เป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้มากกว่าอย่างเวลาผมเทรดบางครั้งเนี่ยผมก็จะใช้ตรงนี้นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเวลาเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะทำให้เรานะครับได้เห็นแบบปริมาณพอร์ตของเราที่แท้จริงนะครับว่าถ้าเกิดเราเปิดไปที่ 9% เนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเกิดผมเปิด 9% นะครับmargin จริงๆที่ผมใช้นะครับก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมน้อย7.470807 อะไรเนี่ยตรงเนี้ยนะครับรวมถึงข้างล่างเหมือนกันครับถ้าเกิดผมเปิด position ด้วย 9% นะครับ open short margin ของผมนะครับก็จะเท่ากันเลยนะครับ margin 2 อันจะเท่ากันเลยถ้าเพื่อนๆพร้อมกดแล้วก็สามารถกด open long ตรงนี้ได้เลยสมมุติว่าผมจะกด open long ให้ดูนะครับกดปั้งเข้าไปอันนี้ก็เป็นเหมือนกับใบเสร็จนะครับถ้าเราตกลงยินยอมทุกอย่างเสร็จปั๊บไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็กด confirm ตรงนี้ไปได้เลยครับก็เรียบร้อยครับตรงนี้การเปิด position ของผมตรงนี้ก็เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับก็เป็นออเดอร์นี้เลยนะครับผมเวลาที่เราจะปิดนะครับเราก็สามารถปิดออเดอร์ตรงนี้ไปได้เลยหรือเราจะมาตั้งค่า take profit stop loss นะครับก็มาตั้งตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างตรงนี้ก็เริ่มได้กำไรมาแล้วนะครับบวกไปที่ 4% เมื่อกี้ลดลงมาละเนี่ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปิดไปก่อนแล้วกันเนี่ยเวลาปิดก็กดปิดตรงนี้ได้เลยครับทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับเวลาปิดเราก็สามารถแบ่งปิดได้นะครับว่าจะปิดทั้ง 100% เลยไหมหรือจะปิดแค่ 75% ของ position นั้นนะครับส่วนตัวผมก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะครับไปทั้งหมดเลยกดปิด 100% ก็กด confirm ตรงนี้กด confirm นะครับออเดอร์ตรงนี้ผมก็ปิดนะครับก็ขาดทุนไปเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็ทำให้เพื่อนๆดูสำหรับวิธีการเทรดฟิวเจอร์ในแอปพลิเคชัน BitGet นะครับก็สามารถทำตามในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมในทีมงาน Investor Network ด้วยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอะไรนะครับอยากจะให้พวกผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่ามีคำถามมีความคิดเห็นอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมเต็นท์ Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ